ใต้ฝ่าเท้าที่เราเดินเหยียบย่ำอยู่ทุกวันไม่ได้เป็นเพียงชั้นหินแข็งที่ให้ความมั่นคงหากแต่ยังซุกซ่อนความลี้ลับอันยิ่งใหญ่เอาไว้โลกเบื้องล่างนี้อาจจะเป็นที่อยู่ของก้อนมวลปริศนาซึ่งนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเป็นเศษซากที่หลงเหลือจากดาวเคราะห์โบราณเป็นที่กักเก็บมหาสมุทรลึกซึ่งไม่เคยมีผู้ใดได้สัมผัสและเป็นที่ตั้งของทะเลโลหะหลอมเหลวอันร้อนแรงที่กำลังไหลเวียนอยู่ใต้พิภพซึ่งพลังงานมหาศาลนี้เองคือต้นกำเนิดโดยตรงของสนามแม่เหล็กโลกเกราะป้องกันที่มองไม่เห็นซึ่งคอยปัดเป่ารังสีอันตรายจากจักรวาลไม่ให้เข้ามาทำลายล้างสิ่งมีชีวิตบนโลกในคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนดำดิ่งลงไปสู่ขอบเขตลึกลับใต้โลกพื้นที่ซึ่งวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถไขปริศนาได้ทั้งหมดโลกเบื้องล่างที่เต็มไปด้วยพลังงานความร้อนและความลี้ลับที่เกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้งานวิจัยหลายฉบับชี้ให้เห็นว่าการบริโภคโอเมก้า 3 เพื่อเสริมสร้างการทำงานของสมองและความจำต้องใช้เวลาต่อเนื่อง 4-24 สัปดาห์หรือประมาณ 1-6 เดือนเพื่อให้ร่างกายมีระดับ DHA และ EPA ที่เพียงพอต่อการเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนดังนั้นการเลือกผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงเพื่อการดูแลระยะยาวอย่างโอเมก้า 3 คุณภาพสูงจากนอร์เวย์ Quality Omega 3 Norway Ultra Astaxanthin จึงเป็นหัวใจสำคัญและเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผมไว้ใจครับศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อได้ที่ quality.asia/abdul-puzzle หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับลึกลงไปใต้เท้าของเราหลายพันกิโลเมตรมีอีกโลกหนึ่งที่ซ่อนอยู่โลกที่ร้อนระอุและเต็มไปด้วยปริศนาที่ท้าทายความเข้าใจของมนุษย์คำถามสำคัญคือนักวิทยาศาสตร์ทราบได้อย่างไรว่าโครงสร้างภายในโลกเป็นอย่างไรในเมื่อการขุดเจาะที่ลึกที่สุดนั้นยังคงเป็นเพียงแค่ผิวเผินคำตอบนั้นมาจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอย่างแผ่นดินไหวเมื่อเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่คลื่นพลังงานมหาศาลจะพุ่งทะยานลงสู่ส่วนลึกของโลกเดินทางผ่านชั้นหินต่างๆราวกับคลื่นในน้ำใสที่กระเพื่อมอย่างราบรื่นโดยปกติคลื่นเหล่านี้จะเดินทางเป็นเส้นตรงและรวดเร็วซึ่งความเร็วจะขึ้นอยู่กับความหนาแน่นและความยืดหยุ่นของชั้นหินที่มันเคลื่อนที่ผ่านแต่เมื่อคลื่นเดินทางลึกลงไปใกล้ชั้นแมนเทิลและแก่นโลกชั้นในนักวิจัยกลับพบบางสิ่งที่แปลกประหลาดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ใต้มหาสมุทรแปซิฟิกตอนกลางถึงตอนใต้บริเวณใต้หมู่เกาะฮาวายซึ่งเป็นบริเวณที่ตรวจพบขนาดใหญ่ที่สุดมีความกว้างประมาณ 1,000 กิโลเมตรและหนา20 กิโลเมตรณบริเวณนี้คลื่นแผ่นดินไหวกลับเคลื่อนที่ช้าลงอย่างน่าประหลาดใจโดยความเร็วลดลงมากกว่าครึ่งหนึ่งและพลังงานก็เกิดการกระจายอย่างไม่เป็นระเบียบบางส่วนวนกลับบางส่วนแตกกระเจิงออกไปเหมือนกับการโยนก้อนหินลงไปในน้ำที่เหนียวและข้นหนืดนักวิทยาศาสตร์เรียกพื้นที่ลึกลับเหล่านี้ว่าเขตความเร็วต่ำพิเศษหรือ Ultra Low Velocity Zone ซึ่งเป็นขอบเขตปริศนาใต้โลกที่พวกเขายังมีความรู้อย่างจำกัดการค้นพบนี้นำเราไปสู่ชั้นที่ลึกยิ่งกว่าณระดับความลึก 2,891 กิโลเมตรที่เรียกว่าขอบเขตรอยต่อระหว่างแก่นโลกและแมนเทิลหรือ Core Mantle Boundary CMB นี่คือจุดแบ่งอันน่าอัศจรรย์ระหว่างชั้นแมนเทิลที่เป็นหินแข็งแต่ไหลได้อย่างช้าๆเหมือนกับน้ำผึ้งร้อนด้วยอุณหภูมิราว 3,300 องศาเซลเซียสกับแก่นโลกชั้นนอกที่เป็นทะเลเหล็กหลอมเหลวร้อนจัดถึง 5,000 องศาเซลเซียสร้อนยิ่งกว่าพื้นผิวของดวงอาทิตย์ความแตกต่างอย่างสุดขั้วของความหนาแน่นและอุณหภูมิระหว่าง2ชั้นนี้ได้ก่อให้เกิดปฏิกิริยาทางกายภาพที่ลึกลับและซับซ้อนแล้วอะไรกันแน่ที่ซ่อนอยู่ในชั้นรอยต่อที่ร้อนแรงและแปลกประหลาดแห่งนี้เมื่อไม่นานมานี้ทีมนักวิจัยชาวออสเตรเลียได้ค้นพบโครงสร้างโดนัทลึกลับขนาดยักษ์ที่วางตัวขนานไปกับเส้นศูนย์สูตรและฝังตัวลึกลงไปหลายร้อยกิโลเมตรใต้ชั้น CMB โครงสร้างนี้บ่งชี้ว่าบริเวณดังกล่าวอาจเต็มไปด้วยธาตุเบาที่มีความเข้มข้นสูงเช่นไฮโดรเจนหรือออกซิเจนซึ่งลอยขึ้นมาจากส่วนลึกของแก่นโลกก่อให้เกิดการไหลวนที่ผิดปกติและอาจเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้คลื่นแผ่นดินไหวเคลื่อนที่ช้าลงอย่างมากนักวิจัยได้ตั้งสมมติฐานที่น่าตื่นเต้นว่าณชั้น CMB นี้อาจเป็นแหล่งสะสมของเศษซากมหาสมุทรโบราณที่จมตัวลงมาหรืออาจเป็นภูเขาใต้พิภพขนาดเท่าทวีปและสูงกว่ายอดเขาเอเวอเรสต์ถึง5เท่าซึ่งอาจมีรากเหง้ามาจากเหตุการณ์การปะทะครั้งใหญ่เมื่อหลายพันล้านปีก่อนเมื่อดาวเคราะห์โบราณนามว่าเทียพุ่งเข้าชนโลกอย่างรุนแรงการชนครั้งนั้นทำให้เศษชิ้นส่วนกระเด็นออกไปรวมตัวเป็นดวงจันทร์ที่เราเห็นในทุกคืน
แต่งานวิจัยใหม่ชี้ว่าชิ้นส่วนใหญ่ของดาวเทียมอาจถูกโลกดูดกลืนเข้าไปและจมลงสู่เบื้องล่างก่อตัวเป็นก้อนมวลขนาดใหญ่เหล่านี้ที่ยังคงอยู่มาจนถึงปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบหลักฐานที่บ่งชี้ว่าอาจมีน้ำปริมาณมหาศาลถูกกักเก็บไว้ลึกลงไปใต้พื้นผิวโลกณความลึกประมาณ600กิโลเมตรในชั้นแมนเทิลส่วนที่เรียกว่าเขตทรานซิชันซึ่งเป็นชั้นรอยต่อที่กั้นระหว่างแมนเทิลชั้นบนกับแมนเทิลชั้นล่างแต่น้ำในที่นี้ไม่ได้อยู่ในรูปของทะเลหรือแม่น้ำที่ไหลเอื่อยอย่างที่เราคุ้นเคยมันถูกขังอยู่ในโครงสร้างผลึกของแร่ชนิดพิเศษที่มีชื่อว่าริงวูดไดท์แร่หินชนิดนี้มีความสามารถในการกักเก็บโมเลกุลของน้ำไว้ในโครงสร้างของมันได้ในปริมาณที่มากกว่าหินทั่วไปเปรียบเสมือนฟองน้ำที่ดูดซับน้ำเอาไว้ในเนื้อของมันเองการค้นพบนี้เริ่มต้นจากความสงสัยของนักวิทยาศาสตร์ที่ตั้งสมมติฐานว่าเขตทรานซิชันอาจเป็นแหล่งเก็บน้ำขนาดใหญ่แต่หลักฐานที่ชัดเจนเพิ่งปรากฏขึ้นในปี 2014 และได้รับการยืนยันเพิ่มเติมในปี 2023 จากการวิเคราะห์เพชรที่หายากที่มาจากบอตสวานาทวีปแอฟริกาเพชรเม็ดนี้ก่อตัวขึ้นที่ความลึกถึง660กิโลเมตรซึ่งตรงกับบริเวณรอยต่อของเขตทรานซิชันพอดีการวิเคราะห์ด้วยเครื่องเอ็กซเรย์สมัยใหม่โดยทีมนักวิจัยจาก University of Alberta เผยให้เห็นว่าภายในเพชรเต็มไปด้วยผลึกของริงวูดไดท์ที่มีน้ำเป็นองค์ประกอบฝังอยู่ในโครงสร้างโมเลกุลการค้นพบนี้ยืนยันว่าน้ำในเขตทรานซิชันอาจมีปริมาณมากถึง 1-2% ของน้ำหนักหินซึ่งเมื่อคำนวณปริมาตรรวมทั้งชั้นแล้วอาจเทียบเท่ากับปริมาณน้ำในมหาสมุทรบนพื้นผิวโลกทั้งหมดรวมกันถึง3เท่าน้ำลึกลับเหล่านี้ได้เผยให้เห็นถึงวัฏจักรของน้ำของทั้งโลกที่ซับซ้อนเกินกว่าที่เราเคยเข้าใจและอาจเป็นคำตอบว่าเหตุใดโลกของเราจึงมีน้ำมากพอที่จะเป็นดาวเคราะห์สีน้ำเงินและเอื้อต่อการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตนักวิทยาศาสตร์ศึกษาโครงสร้างภายในโลกซึ่งมีรัศมีลึกถึงกว่า 6,371 กิโลเมตรใต้พื้นผิวและพวกเขาเจาะลึกเข้าไปในส่วนลึกของดาวเคราะห์ดวงนี้ได้อย่างไรในเมื่อการขุดเจาะที่ลึกที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์คือโครงการขุดเจาะโคลาซูเปอร์ดีฟในรัสเซียซึ่งทำได้ลึกเพียง12กิโลเมตรเท่านั้นเทียบเท่ากับแค่รอยขีดข่วนบางๆบนพื้นผิวโลกแทนที่จะใช้วิธีการขุดเจาะที่เสี่ยงอันตรายและใช้งบประมาณมหาศาลนักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบวิธีอันน่าอัศจรรย์ในการมองทะลุโลกโดยไม่ต้องขุดแม้แต่น้อยนั่นคือการใช้คลื่นแผ่นดินไหวทุกครั้งที่เกิดแผ่นดินไหวคลื่นนี้จะเดินทางผ่านชั้นต่างๆของโลกก่อนจะถูกบันทึกโดยเครื่องวัดแผ่นดินไหวที่กระจายอยู่ทั่วทุกมุมโลกนักวิทยาศาสตร์จะวิเคราะห์ว่าคลื่นเหล่านี้มีการโค้งงอสะท้อนและหักเหอย่างไรเมื่อผ่านสสารต่างชนิดกันและโดยคอมพิวเตอร์สมัยใหม่พวกเขาสามารถแปลงข้อมูลจากแผ่นดินไหวนับพันครั้งให้กลายเป็นภาพ3มิติของโครงสร้างภายในโลกได้นอกจากคลื่นแผ่นดินไหวนักวิทยาศาสตร์ยังได้หลักฐานโดยตรงจากหินที่ถูกพ่นขึ้นมาจากชั้นแมนเทิลผ่านการปะทุของภูเขาไฟหินโบราณเหล่านี้จะถูกนำมาวิเคราะห์องค์ประกอบทางเคมีเพื่อบอกเล่าเรื่องราวว่าชั้นในของโลกมีสิ่งใดซ่อนอยู่และยังรวมไปถึงอุกกาบาตจากอวกาศที่พุ่งชนโลกซึ่งถือเป็นตัวแทนของแก่นดาวเคราะห์ดวงอื่นๆช่วยในการเปรียบเทียบและจำลององค์ประกอบภายในโลกได้เช่นกันในห้องปฏิบัติการนักวิทยาศาสตร์ใช้เครื่องมือสุดล้ำอย่าง Demon Envil Cell เพื่อจำลองสภาวะสุดขั้วของใจกลางโลกที่มีอุณหภูมิสูงถึง 5,700 องศาเซลเซียสและแรงดัน 3.6 ล้านเท่าของบรรยากาศโลกโดยเครื่องมือนี้จะบีบอัดวัสดุต่างๆเช่นเหล็กเพื่อสังเกตพฤติกรรมของมันว่าจะหลอมละลายไหลหรือเปลี่ยนโครงสร้างหรือไม่โดยการจำลองนี้ช่วยให้เราเข้าใจว่าแก่นโลกหรือแมนเทิลทำงานอย่างไรโดยไม่ต้องเดินทางไปถึงที่นั่นมันเปรียบเสมือนการสร้างโลกใบเล็กในห้องปฏิบัติการเพื่อถอดรหัสโลกใบใหญ่ของเราสนามแม่เหล็กโลกคือเกราะป้องกันที่มองไม่เห็นซึ่งปกป้องเรามานานนับพันล้านปีมันช่วยปกป้องสิ่งมีชีวิตจากลมสุริยะและรังสีอันตรายจากจักรวาลไม่ให้มาถึงตัวเราหากปราศจากเกราะป้องกันนี้โลกที่เราคุ้นเคยซึ่งเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตท้องฟ้าสีครามและเทคโนโลยีอาจกลายเป็นดาวเคราะห์หินธรรมดาที่ไม่สามารถมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ได้สนามแม่เหล็กโลกจะคอยเบี่ยงเบนลมสุริยะไม่ให้พัดเข้ามาทำลายชั้นบรรยากาศที่จะพัดพาเอาโมเลกุลออกซิเจนและน้ำออกไปจากโลกหากไม่มีมันน้ำในมหาสมุทรและแม่น้ำจะระเหยหายไปอากาศที่เราหายใจจะเบาบางลง
จนโลกอาจกลายเป็นดาวเคราะห์ที่แห้งผากเหมือนดาวอังคารซึ่งแน่นอนว่าไม่เหมาะสมกับการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิตและการเจริญเติบโตของพืชพันธุ์สัตว์นานาชนิดเช่นนกอพยพเต่าทะเลวาฬและแมลงบางชนิดอาศัยสนามแม่เหล็กโลกเป็นเข็มทิศธรรมชาติเพื่อนำทางในฤดูอพยพหากสนามแม่เหล็กหายไปพวกมันจะหลงทิศทางนกพิราบอาจบินวนโดยไม่ถึงจุดหมายเต่าทะเลอาจไม่สามารถหาชายหาดเพื่อวางไข่และวาฬอาจเกยตื้นเป็นจำนวนมากการสูญพันธุ์ของสัตว์เหล่านี้จะทำให้ห่วงโซ่อาหารเสียสมดุลและท้ายที่สุดก็จะส่งผลกระทบถึงอาหารและสิ่งแวดล้อมของมนุษย์ด้วยนอกจากนี้สนามแม่เหล็กยังช่วยปกป้องอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จากพายุสุริยะหากไม่มีมันกระแสอนุภาคจากดวงอาทิตย์จะโจมตีดาวเทียมโดยตรงทำให้เครือข่ายไร้สายเกิดปัญหารุนแรงตั้งแต่อินเทอร์เน็ตไปจนถึงเครือข่ายโทรศัพท์มือถือโชคดีที่ในปัจจุบันสนามแม่เหล็กโลกยังคงปกป้องเราอยู่แม้ว่ามันอาจจะอ่อนกำลังลงหรือพลิกขั้วในอีกหลายพันปีข้างหน้าการค้นพบล่าสุดจาก NASA ที่คาดว่าจะเผยแพร่ในปี 2025 ชี้ว่าตลอด 540 ล้านปีที่ผ่านมาการขึ้นลงของความเข้มข้นในสนามแม่เหล็กโลกมีความสัมพันธ์กับการผันผวนของออกซิเจนในบรรยากาศซึ่งบ่งชี้ว่ากระบวนการที่เกิดขึ้นลึกภายในโลกอาจส่งผลต่อความสามารถในการอยู่อาศัยบนพื้นผิวของดาวเคราะห์ได้โดยตรงถึงแม้เราจะยังไม่รู้คำตอบทั้งหมดของปริศนาใต้โลกแต่สิ่งที่แน่ชัดก็คือการศึกษากระบวนการภายในโลกของเราได้บอกเล่าเรื่องราวของดาวเคราะห์ดวงนี้ที่ส่องประกายแห่งชีวิตอยู่ท่ามกลางจักรวาลอันกว้างใหญ่ไม่รู้จบ